คุณเคยสังเกตไหมครับมีบางคนที่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่กลับยิ่งรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งไม่ใช่เพราะเขาทำไม่ดีพอแต่เพราะพลังทั้งหมดของเขาถูกใช้ไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เราใช้เวลาคิดว่าอีกฝ่ายจะคิดยังไงกับเราจะมองเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าจะเห็นคุณค่าของเราบ้างไหมจนบางครั้งเราเผลอลืมถามตัวเองว่าแล้วเราล่ะกำลังใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการจริงๆหรือเปล่าความจริงที่หลายคนเพิ่งค้นพบเมื่อเวลาผ่านไปคือความสงบในชีวิตไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนความคิดของคนอื่นแต่มันเริ่มต้นจากการหยุดปล่อยให้ความคิดของคนอื่นมากำหนดคุณค่าของตัวเราเมื่อคุณหยุดคาดหวังว่าทุกคนจะเข้าใจหยุดรอให้ใครสักคนยอมรับและหยุดใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ตัวเองคุณจะพบว่าพลังงานที่เคยสูญเสียไปกลับคืนมาอย่างน่าแปลกใจและนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของคำว่าปล่อยมือไม่ใช่การยอมแพ้ไม่ใช่การประชดชีวิตแต่คือการเลือกใช้พลังของตัวเองกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตเติบโตจริงๆในคลิปนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าทำไมการปล่อยมือจึงอาจเป็นการตัดสินใจที่ทรงพลังที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตและเหตุใดคนที่มีความสุขอย่างแท้จริงจึงไม่จำเป็นต้องทำให้ใครรู้สึกเสียดายที่เสียเราไปหลายคนด่าตัวเองครับว่าทำไมฉันโง่แบบนี้ทำไมยังเลิกส่องเขาไม่ได้สักทีผมอยากบอกว่าอย่าเพิ่งใจร้ายกับตัวเองเกินไปครับเพราะสิ่งที่คุณกำลังสู้ด้วยไม่ใช่แค่ความอ่อนแอของจิตใจแต่คุณกำลังสู้กับสารเคมีในสมองของคุณเองเวลาที่เรารักใครสักคนสมองของเราจะหลั่งสารแห่งความสุขและสารแห่งความผูกพันออกมาเขาคือแหล่งผลิตความสบายใจของคุณแต่พอวันหนึ่งเขาหายไปสมองคุณไม่ได้เข้าใจตรรกะที่ว่าเราเลิกกันแล้วนะครับสมองรู้แค่ว่าแหล่งผลิตความสุขถูกตัดขาดกระทันหันมันจึงเกิดอาการลงแดงอาการเดียวกับคนที่พยายามเลิกบุหรี่หรือเลิกของหวานนั่นแหละครับทุกครั้งที่คุณทนไม่ไหวแล้วใช้นิ้วกดเข้าไปส่องโปรไฟล์เขาสมองจะหลั่งสารโดปามีนออกมานิดหนึ่งเป็นความตื่นเต้นและความหวังเล็กๆว่าจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของเขาแต่หลังจากส่องเสร็จความจริงก็พุ่งเข้ามากระแทกหน้าว่าเขาไปมีชีวิตใหม่แล้วจากนั้นสารความเครียดก็จะหลั่งตามมาทับถมคุณอีกทีมันคือวงจรการทรมานตัวเองที่อธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ครับสิ่งที่คุณกำลังโหยหาจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้โหยหาตัวตนของเขาด้วยซ้ำแต่คุณกำลังโหยหาความรู้สึกปลอดภัยและมีค่าในตอนที่ยังมีเขาอยู่ต่างหากเปรียบเหมือนคนที่คุ้นเคยกับการซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มผืนโปรดในฤดูหนาววันที่ผ้าห่มถูกกระชากออกคุณหนาวสั่นและคิดว่าคุณต้องการผ้าห่มผืนนั้นคืนมาให้ได้แต่ความจริงคือคุณแค่ต้องการความอบอุ่นครับและความอบอุ่นนั้นคุณสามารถสร้างมันขึ้นมาเองได้โดยไม่ต้องง้อผ้าห่มที่เปื้อนฝุ่นผืนเดิมบาดแผลที่ลึกที่สุดของการเลิกราไม่ใช่ความเหงาครับแต่มันคือการสูญเสียความเคารพในตัวเองทันทีที่คำว่าเลิกหลุดออกจากปากเขาสมองของเรามักจะแปลความหมายผิดพลาดไปในทันทีว่าฉันดีไม่พอหรือฉันไม่มีค่าพอที่จะให้เขารักเราผูกมัดคุณค่าของตัวเองไว้กับคำตัดสินของคนคนเดียวซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากลองจินตนาการดูนะครับสมมุติว่าคุณมีนาฬิกาวินเทจกลไกสวิสที่หายากและมีมูลค่าสูงมากคุณยื่นมันให้กับคนคนหนึ่งที่รู้จักแต่การใช้สมาร์ทวอชเขามองมันแล้วสายหน้าปฏิเสธที่จะรับไว้เพราะมันนับก้าวเดินไม่ได้และแจ้งเตือนข้อความไม่ได้คำถามคือนาฬิกาวินเทจเรือนนั้นสูญเสียมูลค่าของมันไปไหมครับเปล่าเลยมันยังคงเป็นของล้ำค่าเพียงแค่มันตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่รู้จักวิธีชื่นชมมันก็เท่านั้นการที่เขาเดินออกไปไม่ได้แปลว่าคุณบกพร่องไม่ได้แปลว่าคุณคือของมีตำหนิแต่มันแปลว่าความต้องการของเขาและสิ่งที่คุณเป็นมันแค่ไม่สอดคล้องกันการพยายามวิ่งตามไปอัปเกรดตัวเองให้กลายเป็นสมาร์ทวอชเพื่อหวังให้เขาหันกลับมามอง
จึงเป็นการลดทอนคุณค่าที่แท้จริงของคุณอย่างร้ายกาจที่สุดการแก้แค้นที่ดีไม่ใช่การพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าคุณมีค่าครับแต่คือการหันกลับมามองตัวเองในกระจกแล้วตระหนักอย่างท่องแท้ว่าคุณมีราคาแพงเกินกว่าจะไปวางแบกกระดินให้คนที่ไม่เห็นคุณค่ามาต่อรองราคาสิ่งหนึ่งที่หล่อเลี้ยงความเจ็บปวดให้ยืดเยื้อยาวนานที่สุดคือการแง้มประตูทิ้งไว้ครับความหวังล้มๆแรงๆประเภทที่ว่าเราอาจจะแค่ห่างกันสักพักหรือถ้าวันหนึ่งเขาไม่เหลือใครเขาคงคิดถึงเราและกลับมาความหวังเล็กๆเหล่านี้เหมือนยาชาที่ออกฤทธิ์สั้นมากมันปลอบประโลมคุณได้ชั่วครู่แต่มันขัดขวางกระบวนการรักษาบาดแผลอย่างสิ้นเชิงในทางจิตวิทยาตราบใดที่สมองยังจับสัญญาณความหวังได้มันจะไม่ยอมเริ่มกระบวนการ move on อย่างเด็ดขาดมันจะกักขังคุณให้อยู่ในโหมด standby รอคอยการกลับมาของสิ่งที่ไม่มีวันกลับมาเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนคุณยืนรอรถเมล์อยู่ที่ป้ายรถเมล์ร้างท่ามกลางพายุฝนคุณยืนหนาวสั่นอยู่ตรงนั้นเพราะเชื่อลึกๆว่าเดี๋ยวรถเมล์สายเดิมก็คงจะผ่านมาคุณทนตากฝนอยู่นานนับเดือนนับปีโดยไม่รู้เลยว่าเส้นทางนั้นถูกยกเลิกไปนานแล้วการตัดใจยอมรับความจริงว่ามันจบลงแล้วอย่างสมบูรณ์อาจจะเจ็บปวดเจียนตายในวินาทีแรกที่ยอมรับเหมือนคุณต้องยอมเดินผ่าพายุฝนออกไปตามหาเส้นทางใหม่ด้วยสองเท้าของตัวเองแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นเดียวที่จะให้คุณรอดชีวิตทันทีที่คุณบอกตัวเองว่ามันจบแล้วปิดประตูบานนี้ซะสมองของคุณจะเลิกใช้พลังงานไปกับการรอคอยและหันมาใช้พลังงานทั้งหมดเพื่อรักษาตัวเองการยอมแพ้ต่อความสัมพันธ์ที่พังทลายจึงไม่ใช่ความอ่อนแอครับแต่มันคือความกล้าหาญขั้นสูงสุดที่คุณเลือกที่จะกอบกู้ชีวิตตัวเองกลับคืนมาหลังจากที่คุณปิดประตูตายลงแล้วสิ่งที่ตามมาคือความรู้สึกเคว้งขวางครับพื้นที่ว่างบนเตียงนอนเวลาว่างในช่วงเย็นวันหยุดกิจกรรมที่เคยทำด้วยกันตอนนี้มันเหลือแค่ความว่างเปล่าหลายคนมองความว่างเปล่านี้เป็นหลุมดำที่น่ากลัวจึงพยายามคว้าใครก็ได้มาอุดรอยรั่วหรือพยายามทำตัวให้ยุ่งจนล้นเพื่อจะได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับความเงียบแต่ผมอยากชวนคุณมองมุมใหม่ครับความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์นั้นยอดเยี่ยมมากความว่างเปล่าที่คุณกำลังเผชิญไม่ใช่หลุมดำแต่คือผืนผ้าใบแผ่นใหม่ที่ถูกทำความสะอาดแล้วต่างหากลองคิดซะว่าบ้านหลังเก่าที่คับแคบและเต็มไปด้วยของพังๆเพิ่งถูกรื้อถอนออกไปตอนนี้คุณมีพื้นที่ดินเปล่าทำเลทองเป็นของตัวเองแล้วคุณมีสิทธิ์ขาดในการออกแบบชีวิตใหม่ทั้งหมดคุณอยากจะเอาเวลาที่เคยต้องใช้ไปกับการทะเลาะงี่เง่ามานั่งอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองไหมคุณอยากจะเอาเงินที่เคยต้องจ่ายให้คนที่ไม่เห็นค่าไปสมัครคอร์สเรียนภาษาหรือทริปเที่ยวต่างประเทศที่คุณใฝ่ฝันหรือเปล่าเมื่อคุณเริ่มเติมเต็มพื้นที่ว่างด้วยกิจกรรมที่สร้างสรรค์ด้วยผู้คนใหม่ๆที่มีพลังบวกสมองจะค่อยๆสร้างเส้นทางประสาทสายใหม่ขึ้นมาคุณจะเริ่มค้นพบว่าตัวตนของคุณในเวอร์ชั่นที่ไม่มีเขามันช่างเบาสบายเป็นอิสระและมีชีวิตชีวามากกว่าเดิมหลายเท่านักเมื่อเวลาผ่านไปคุณก้มหน้าก้มตาสร้างผืนผ้าใบชีวิตของตัวเองจนสมบูรณ์แล้ววันหนึ่งหากคุณลองเงยหน้าขึ้นมามองย้อนกลับไปคุณจะค้นพบความจริงที่น่าตลกข้อหนึ่งครับไดนามิกของความรู้สึกมันได้สลับขั้วกันไปเรียบร้อยแล้วในวันแรกที่เลิกกันฝ่ายที่เดินจากไปมักจะรู้สึกโล่งใจเหมือนได้ปลดแอกในขณะที่คุณเจ็บปวดเจียนตายแต่พอเวลาผ่านไป1 ปีคุณที่เอาแต่พัฒนาตัวเองดูแลตัวเองรักตัวเองอย่างสุดหัวใจได้กลายเป็นคนที่เปล่งประกายและยืนอยู่บนจุดที่สูงกว่าเดิมมากและนี่แหละครับคือจุดไคลแม็กซ์ที่แท้จริงการแก้แค้นที่เจ็บปวดที่สุดและทรงพลังที่สุด
ไม่ใช่การเดินไปเยาะเย้ยเขา ไม่ใช่การอัพรูปคู่กับแฟนใหม่เพื่อบลัฟเขา แต่มันคือการที่วันหนึ่งเขาบังเอิญนึกถึงคุณ หรือบังเอิญเปิดเข้ามาเห็นชีวิตคุณ แล้วค้นพบว่าคุณไม่ได้แค้น ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด แต่คุณแค่ไม่รู้สึกอะไรกับเขาอีกต่อไปแล้ว ความเฉยชาที่บริสุทธิ์ใจคือการตอบกลับที่เจ็บแสบที่สุด เพราะมันแปลว่าเขาไม่มีอิทธิพลใดๆหลงเหลือในโลกของคุณอีกต่อไป คุณเติบโตข้ามผ่านจุดนั้นมาไกลเกินกว่าจะหันกลับไปมองแล้ว ก่อนที่เราจะจากกันในคลิปนี้ ผมอยากส่งกอดแน่นๆให้กับทุกคนที่กำลังเผชิญกับความเจ็บปวดนี้นะครับ ร้องไห้ให้พอ อ่อนแอให้สุด แล้ววันหนึ่งคุณลุกขึ้นมาได้ คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ทิ้งชีวิตไว้กับอดีต คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเสียดายครับ แค่ใช้ชีวิตในวันนี้ให้ดี จนคุณในอนาคตต้องหันกลับมาขอบคุณตัวเอง แค่นั้นก็พอแล้วจริงๆ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แล้วรู้สึกว่าคลิปนี้ช่วยจุดประกายความเข้มแข็งในใจคุณได้บ้าง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และผมอยากถามคุณว่า บทเรียนที่มีค่าที่สุดที่คุณได้เรียนรู้จากการอกหักครั้งล่าสุดคืออะไร พิมพ์เล่าให้ผมและเพื่อนๆฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมรออ่านเรื่องราวของทุกคนอยู่ และจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนเสมอ สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่หัวใจของคุณกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง สวัสดีครับ